สวัสดีครับผมวันนี้เดี๋ยวจะพามาไล่จับหนูนะครับผมเดี๋ยวจะมันแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับตอนนี้มีเด็กน้อยนะครับกำลังจะเตรียมกันจับหนูนะครับผมในช่วงของรถเกี่ยวนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าจะมันแค่ไหนครับไปกันเลยครับเกี่ยวข้าวเพื่อที่จะเราดักหนูนะครับเมื่อกี้ได้ไปแล้วตัวหนึ่งเตรียมรอดูนะครับเตรียมรอดูฮะขอเสียงออกไปหน่อยแล้วรอดูฮะตอนนี้ไม่รู้จะได้หรือเปล่าครับออกมาเลยครับเข้าไปคืนเข้าเลยหายตรงนี้อ่างเด็ดนี่นกตรงนี้ให้ดูนี่ครับนี่ถ่ายทำได้กันแล้วตัวหนึ่งครับตอนนี้ได้หนูแล้วตัวหนึ่งครับผมนี่ได้หนูตัวเบิ่มเลยครับครั้งแรกครับผมที่มาไล่จับหนูแล้วก็ได้หนูปกตินี่จะได้หมานะครับสุดยอดมากครับเป็นกิจกรรมที่สนุกจริงๆตัดเด็ดได้หนูตัดเด็ดได้หนูนี่ครับเดี๋ยวเราจะมาดูรถนะครับของบ้านโชคดีนะครับผมโชคดีโชคกราดครับเราจะเทข้าวออกจากอุ้มนะครับเพื่อจะมาใส่รถตุ๊กๆนะครับผมนี่ครับผม